ดีค่ะวันนี้นะยูนจะมาทำเก้าอี้อันนี้เลยนะคะค่ะป๊าขูดเศษให้มันออกนะคะนี่ในดูนิเกียร์ของก่อนนะคะอันนี้คือขันก็ที่ทาสีนะคะแบบนี้นะคะก็มีที่ทาสีแบบนี้นะคะแล้วก็มี ทินเนอร์ ก็มีสีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออกมาทากันแล้วนะคะนี่นะคะป๊าขูด พร้อมหรือยัง พอแล้ว โอเคมาว่ามันได้แล้วพอแล้วขั้นแรกเราต้องผสมสีก่อนใช่ไหม ใช่ค่ะเราใส่เมสนะคะเราใส่เมสเพื่อกันกลิ่นที่มันเป็น ทำงี้นะป้าสอนให้ดูป้าทำให้ดูป้าทำให้ดูหนึ่งครั้งก่อนนะอย่างนี้นะเอาออกไปไกลๆถึงก็หายนะนี่ก็ทำอย่างนี้นะนี่นะก็รูดไปเลยนะแล้วก็รูดไปเลยนะแล้วก็รูดตรงนี้ทำอ่ะ เหม็นไอ เนี่ยใส่ถุงมือ มันไม่มีอันเล็ก ต้องทาสองสามทีมันก่อนเนี่ยมันจะรูดไปเลยทาด้วยทาให้ทั่วเลยไปทาตรงนู้นด้วยแต่ว่าระวังเสื้อมันโดนนะห้ามเสื้อไปโดนห้ามเสื้อไปโดนตรงที่มันทาแล้วนะเอาทาเสร็จแล้วก็มาจุ่มอีกด้วยกิ้งจุ่มนิดนึงกิ้งด้วยจุ่มแล้วก็กิ้งด้วยโอ้โห